สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เกรซอยู่ที่จังหวัดระยองนะคะ ป่าในเมืองจังหวัดระยอง รู้ไหมคะว่าจังหวัดระยองอยู่ที่ไหน อยู่ไม่ไกลจากพัทยาค่ะ ขับรถจากกรุงเทพแค่ประมาณ2 ชั่วโมงเอง ผ่านพัทยามาอีกนิดนึง เป้าหมายของวิดีโอนี้คือสอนคำศัพท์เกี่ยวกับธรรมชาติคำศัพท์ที่1คือคำว่าธรรมชาติ ธรรมชาติคือ nature โอเคนะคะเกรซจะสอนคำศัพท์เกี่ยวกับธรรมชาติอย่างน้อย20 คำพร้อมไหมคะสู้ๆเราไปดูกันเลยคำที่2คือคำว่าเปลือกหอยเปลือกหอยคืออะไรนี่ค่ะเปลือกหอยคืออันนี้นี่ก็คือเปลือกหอยเหมือนกันทุกอย่างตรงนี้คือเปลือกหอยเปลือกหอยคือ the seashell ที่แรกที่จะพามาคือป่าชายเลนค่ะคำศัพท์ถัดไปของเราคือป่าชายเลนป่าคือ forest ป่าชายเลนคือ the mangrove เห็นไหมคะป่าชายเลนมีสัตว์น้ำเยอะมากในนี้มีปูด้วยเห็นปูไหมมีปูมีหอยมีปลามีกุ้งแต่ว่ายังไม่เห็นกุ้งแต่ว่ามีชาวบ้านบอกว่ามีกุ้งด้วยหอยที่เก็บอยู่เรียกว่าหอยอะไรนะคะหอยพอกครับ หอยพอกเหรอคะ ครับผมบางคนเขาเรียกหอยกระหลัด เอาไปกินยังไงต้มกินหรือว่าเอานึ่งได้ย่างได้ครับ นึ่งได้ย่างได้ครับผมย่างมันจะหอมครับ พี่ทำงานที่นี่เหรอคะ บ้านอยู่ฝั่งนู้นครับ พี่จังเลยเยอะไหมคะมีไหมเยอะไหมมันก็พอมีครับ แล้วปูที่นี่อะค่ะ ปูที่เดินไปเดินมากินได้ไหมคะมันกินได้แต่ว่าตัวมันเล็ก อ๋อก็คือแบบไม่ค่อยมีเนื้อครับผมแล้วมีสัตว์น้ำอะไรอีกคะมันมีหลายอย่างครับ มันมีปูมีหอยมีหอยพวกกุ้งมีไหมคะกุ้งไม่ค่อยมีมันน้อยครับปลาค่ะอะไรครับปลามีไหมปลามีครับแต่ว่าพี่ไม่ค่อยจับกินไม่ได้ค่ะปลามันเขาไม่ค่อยจับขนาดตุกอ๋อค่ะอาจจะตัวเล็กหนูรู้แล้วเพราะว่าที่นี่ติดทะเลง่ายกว่าใช่ไหมจับในทะเลง่ายกว่าครับขอให้หาได้เยอะๆนะคะอร่อยสวัสดีค่ะครับผมแล้วก็มีต้นไม้หลายชนิดนะคะดูสิคะตัวอย่างเช่นตรงนี้เขียนว่าต้นลำพูที่จริงเกรซก็ไม่เคยรู้ชื่อมาก่อนแต่ตรงนี้เขียนว่าต้นลำพูแล้วก็มีอีกหลายๆชนิดนะคะนี่เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะคะตามมาอีกนิดนึงมองไปด้านซ้ายตรงนี้จะเห็นว่ามีต้นไม้ใหญ่มากมีรากปกติจะอยู่ใต้ดินนะคะลงไปใต้ดินรากคือ the root แล้วก็มีอีกหลายๆคำที่เกี่ยวข้องกับต้นไม้อย่างเช่นอันนี้คือกิ่งไม้โอเคกิ่งไม้คือเหมือนกับ small branch ของต้นไม้แล้วก็มีใบไม้นะใบไม้แล้วก็ใบไม้แห้งแล้ว it's dried already แห้งแล้วเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับต้นไม้ทั้งหมดเลยclassifier ของต้นไม้คือต้นดูต้นไม้ต้นนี้สิคะต้นนี้เห็นไหมลำต้นไม่กว้างมากไม่ใหญ่มากแต่ว่ารากนี่ยาวมากเลยค่ะแล้วก็ที่อยู่ข้างๆรากนี้ก็มีดินคือ soil แล้วก็โคลน
คือ the mud คือดินที่เปียกน้ำหน่อยคือเป็นโคลนนี่ไม่ใช่คำศัพท์ธรรมชาตินะคะแต่เป็นคำกริยาอันนี้เกรซกำลังทำอะไรกำลังโหน โหนคือ to cling แล้วก็กำลังทำอะไรคะกำลังปีน ปีนต้นไม้มีใครรู้บ้างว่า vines ภาษาไทยคืออะไรเห็นไหมคะคือเหมือนกับต้นเล็กๆลำต้นเล็กๆที่ออกมาจากต้นไม้ที่ทาซานใช้โหนไปมารู้ไหมคะคืออะไรภาษาไทยคือเถาวัลย์เถาวัลย์ดูสิคะต้นนี้มีเถาวัลย์เยอะมากเลยแล้วก็ยาวด้วยที่สวนพฤกษานี้ก็มีบึงน้ำนะคะเห็นไหมตอนนี้เกรซอยู่บนบึงน้ำบึงน้ำก็เหมือนกับ swamp ในภาษาอังกฤษซึ่งเราสามารถพายเรือคายักได้พายคือแบบนี้นี่พายเป็นแอคชั่นนะพายแต่ว่าอันนี้คือไม้พายไม้เป็นเหมือนสติ๊กอะเป็นเหมือนกับเบสบอลสติ๊กก็คือไม้เบสบอลไม้ปิงปองอันนี้คือไม้พายเอาไว้พายเรือคายักมองดูธรรมชาติรอบๆตัวเกรซนะคะในธรรมชาติมีอะไรบ้างก็มีท้องฟ้าสีฟ้ามีต้นไม้มีดอกไม้แล้วก็ในบึงก็จะมีใบบัวเห็นไหมใบบัวสีเขียวๆนี่แล้วก็บางครั้งจะมีดอกบัวด้วยซึ่งก็มีหลายสีเจอค่ะบัวฝั่งนี้กินได้นะนี่คือดอกบัวที่เหมือนกับกินได้อร่อยด้วยข้างในอร่อยชอบของจากธรรมชาติเกรซกำลังแกะคือ to open up like this เปิดด้วยนิ้วอะค่ะด้วยแบบด้วยเล็บแกะ1 2 3แกะ1คือฉีกมันก่อนฉีก is to tear it apart ฉีกมันแล้วก็แกะแล้วก็เปิดแล้วก็เอาใส่ปากกินแล้วก็ทิ้งเปลือกทิ้งเปลือก is like the shell เปลือกกุ้ง the shell of the shrimp เปลือกผลไม้เปลือกกล้วย the banana peel เปลือกกล้วยทิ้งเปลือกแล้วก็อย่าลืมนะคะมาพายเรือคายักแบบนี้ต้องใส่เสื้อชูชีพคือที่ใส่ไว้เพื่อไม่ให้จมน้ำถ้าตกน้ำก็จะไม่จมโอ้ยเหนื่อยเกรซจะนั่งพักตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะโอ้ยเหนื่อยมากเลยเกรซจะนอนพักบ๊ายบาย